อะไรมึงพูดใหม่เมื่อกี้ ตลกนะฟังไม่ได้โอ้โหเรื่องสภาพผมเป็นแบบนี้เหรอแบบที่เห็น เดี๋ยวกู ที่เห็นแบบว่าผมทุกวันเป็นอย่างนี้เหรอจริงเหรอ ไปเร็วไปบินไป พูด เดี๋ยวขึ้นเลยนะเดี๋ยวขึ้นหลังผมเลยเดี๋ยวผมจะบินไปลอสแอนเจลิส ผมจะมีแล้วครับ ไฟล์นี้ ไปนี้ มานะมา ครับ อันนี้เป็นแอร์ พูดไม่รู้เรื่อง แอร์ อะไรอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ผู้โดยสาร พูดได้ นี่ลงนี่แอนลงมา ไม่ใช่แอร์ไม่ใช่พัดลมเป็นโอ่ง เฮ้ยเฮียอีฟโอ้โหมึงแมนมึงจัดการแน่เหี้ย แฟนต้องไปหาโอ่ง ก็ไม่เอา ตลกแดดเลย ตลกแดดแล้ว เขาวันนี้เดี๋ยวเราไปส่งบ้าบอ ไปขึ้นเครื่องเอ้ารักเข็มขัดรักเข็มขัด ด้วยทีเดียวใหญ่ อันนี้บินกับกัปตันสัญชัย ไปเอาชื่อมาจากไหน ใครคือกับ อ่ะ ผมเป็นกัปตันสัญชัยแล้วพร้อมจะบินแล้ว ไปครับไปทุกคนขึ้นเครื่องกันค่ะรักเข็มขัดบ๊ายบาย ตา